มาสวนเมียงเขาก็ต้องก่อของไฟไว้เนาะเพื่อที่จะเอาไว้ไล่ยุงไล่ในแรงหรือเอาไว้เผาขยะเวลาเขากินข้าวเสร็จมันก็จะมีถุงเป็นพลาสติกอันนี้เขาก็เผาไปเลยจ้ะปกตินี่ถ้าคนมาสวนเมียงทุกคนน่ะทุกสวนเขาก็จะก่อไฟไว้ก่อนเพื่อจะไว้อุ่นอาหารอะไรอย่างพองเป็นเปื่อนเวลาเก็บเมียงอันเนี้ยจะเป็นยอดชาจากเวลาเราเก็บชาเนี่ยส่วนมาก2 ใบ 1 ยอดจะเนี่ยจะเป็นชาแต่ว่าถ้าเราเก็บเมี่ยงเราต้องเก็บแบบบ่มียอดอันเนี้ยที่เราจะทำเป็นเมี่ยงหมักเมี่ยงเขียวเจ้าเนี่ยที่เราขายทั่วไปฮิปปก้ามันจะเป็นใบแบบนี้เจ้าที่เราจะเอาไปทำเป็นชาเจ้าเราจะเอาใบใหญ่ๆอ่อนปานกลางจะขอฟัดนะเดือดเป็นยังไม่เล่นตัวนี่ไหนลำเลยเฮ็ดกินได้กินได้หมากินแมงได้ด้วยไม่กินมันจะไล่จับแต่น่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างกิ้งก่าหรือไม่อะไรตัวเล็กๆอ่ะต้องสาบไหมจับไหมกินเมี่ยงบ่เมี่ยงไม่ชอบกินเมี่ยงนะสาที่บอกทายใช้เกาหลุมนะฮันล่ะเดี๋ยวนั่นเขาเหลือมาทานโหลเหลืองมาเด้อทำวางเลย
ปลาร้า แกง อันนี้แกงผักกาดใส่หมู ต้มนอ ทั่วให้ชาว อันนี้คั่วเห็ดถอบอันนี้เชื่อว่า แกงงุ้นเส้นใส่ไข่ วันที่11 งานประจำปีจะจัดทุกปีถึงนั้นมาถามแล้วจะมีหมอวัดเนาะเขาเรียกว่าวัดต่างๆ30ประมาณ37มาร่วมทำบุญเนี่ยหมายถึงวัดที่อื่นน่ากะสิกินได้เนาะกินปลายำได้ มันต้องเป็นของเทียมอ่ะอย่าของเจ๊อย่างเงี้ยมันตึงดำเห็ดถอบนี่นะป้าพูดมีสวนล่ะ ค่ะ เดินไปสวนเลยกะ ใช่ค่ะ เดินไปไกลนั่นแหละตัวนึงหุ่นไกลเหมือน ตัว กัน ลานพัดนอน ไกลหนามไปเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าชาจ้อนี่เป็นเมนูตีว่าขึ้นจื่อของบ้านปาเมียงเวลานักท่องเที่ยวหรือว่าแขกที่มาพักโฮมสเตย์เขาก็จะนำเมนูชาจ้อเนี่ยขึ้นขันโตเพื่อนักท่องเที่ยวหรือว่าแขกที่มาพักได้ลองชิมดูจะออกเย็นๆใบชาจะออกเย็นเวลาเราเอาออกจากกระทะมาเราก็เอาวางไว้เพื่อเสด็จน้ำมันเพื่อจะบ่ให้น้ำมันมาเกาะตามตัวชาแล้วก็ทิ้งไว้สักพักมันก็จะกรอบดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยค่ะ
เลยเนาะ นี่เป็นใบเมี่ยงอ่อนใบอ่อนใบหวานนะจงพริกชิ้นไว้ เดี๋ยวร้อน หนึ่งสองสาม ๆเรียนข้าวชูปลาเมี่ยง ว้าวอร่อยไหมยายอร่อยไหมคะ อร่อย
โอ้ยเสิร์ฟหลาย แซ่บ เนาะแก๊บแก๊บ แซ่บภาษาเหนือเรียกลำใช่ไหมคะอ๋อไม่ลำ น้ำขนาด ลำขนาด ผัดก๋วยเตี๋ยวไหมเดี๋ยวพี่ทำให้ ไม่เป็นไรค่ะ เอ้า ไม่เป็นไร